สวัสดีค่ะเพื่อนๆฝนตกอีกแล้วจ้าเพื่อนๆมาชมฝนตกกันนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่น้ำท่วมนะคะแต่ทางเหนือน้ำคงไม่ท่วมนะคะเพราะว่าปีนี้ตกไม่ค่อยเยอะนะคะปีนี้นานๆจะตกทีนะคะแล้วก็ไม่ได้ตกนานด้วยนานๆตกทีแต่ตกแป๊บเดียวนะคะ